ชื่นวันนี้มีพร็อพด้วยเพื่อความเวอร์วังแม่เวอร์เนาะเวอร์เนาะเฮ้ยสวัสดีทุกคนเรวี่นะคะกลับมาครั้งนี้ผมขาดไปนะคะผมกับพอบที่เพิ่มความเวอร์วังให้กับ Inktober Series ของเรานะก็ฉันไปตัดผมมาเว้ยแล้วก็มีความซื้อหมวกฮาโลวีนมาใส่อะไรอย่างงี้เพื่อความเข้าธีมนะโอเควันนี้จะเป็นโปรเซสการวาดรูปของ Inktober วันที่5-10นะคะก็ในวันที่ลงคลิปเนี้ยรูปที่5-10ก็คงโพสต์เอาไว้แล้วนะไว้ที่ IG อะไร IG Levi Art ของเรานะจ๊ะคือจิ้งขึ้นมาให้ ใครที่อยากจะติดตามรูปที่เราวาดสำหรับ Inktober นะคะก็ไป follow ได้ที่ IG นั้นนะแล้วก็มีมินิเกมที่เราเล่นกันใน IG Story ด้วยซึ่งเดี๋ยวจะพูดตรงนี้ให้ฟังเพิ่มมากขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้นั้นเราไปดูรูปแรกกันเลยนะคะทุกคนไปสำหรับรูปวันที่5นะคะมันมีอินสไปร์มาจากว่าในวันที่4วันที่เราวาดเลมอนพายเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบความแบบฤดูใบไม้ร่วงความกินพายเนี่ยมันก็ต้องเป็นพัมกินพายดิวิอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาเป็นไอเดียของการวาดภาพในวันที่5นะคะก็คือพัมกินพายนั่นเองนะซึ่งหน้าที่4กับ5มันก็แบบเป็นหน้าคู่กันด้วยไงมันก็เลยแบบว่าดูมีความคู่กันเข้ากันอะไรอย่างนี้นะสำหรับรูปนี้เราดีไซน์ให้หมวกของแม่มดเนี่ยตรงปลาย pointy hat เนี่ยเป็นครีมที่มันอยู่บนพัมกินพายนะซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันคือแมลงหรือว่าวิปครีมแต่ว่าเอาเป็นว่ามันคือครีมที่อยู่บนพัมกินพายใช่ไหมทีเนี้ยถ้าเกิดรูปนี้ได้ลงสีเราก็คงจะระบายสีข้างในให้มันเป็นสีเดียวกับไส้ไอ้พัมกินพายอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ขอบหมวกเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกอะไรครัสที่อยู่รอบๆพัมกินพายมีการดีไซน์กางเกงฟักทองให้มันเข้ากับธีมด้วยน่ารักนะคะแล้วคือฟักทองหน้าหลานก็แค่ให้พอจะรู้นะว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวในบรรดา5รูปที่วาดมาทั้งหมดเนี่ยเราชอบท่าโพสของรูปนี้ที่สุดเลยนะแล้วรู้สึกว่าน้องมีความแบบดูแก่นดูน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าโพสมันดูแบบมีอะไรอะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่มันดูมีอะไรอะนึกออกใช่ไหมทีนี้จะมาขอเล่าถึงมินิเกมที่เราเล่นกันใน IG Story นะทุกคนคือใน G Levi Underscore Art เนี่ยนะคะเราก็จะมีเล่นมินิเกมเล็กๆกันนะให้ทายว่าขนมวันต่อไปที่เราจะวาดอะคืออะไรเว้ยก็คือหลังจากที่เราโพสต์รูปวาดของเดย์นั้นๆแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะมีเหมือนแบบเป็นคำใบ้อะไรอย่างเงี้ยเป็น sneak peek ของรูปวาดของเดย์วันต่อไปเว้ยแล้วก็จะมีให้ทายกันนะคะว่าทุกคนคิดว่ามันคือขนมอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้มีรางวัลอะไรนะคะเล่นเพื่อความสนุกกันเฉยๆใครที่แบบว่าเบื่ออะไรอย่างงี้ปิดเทอมไม่มีอะไรทำก็ไป follow ที่ IG นั้นแล้วก็ไปเล่นมินิเกมทุกวันกันได้นะคะทายคำกันได้นะถามว่าอันนี้คือพูดเชิญชวนให้ทุกคนมา follow IG เราเหรอก็นะสิถูกต้องแล้ว ก็นั่นแหละเกี่ยวกับรูปวันที่5นี้แล้วก็ IG ของเรานะคะมาในเดย์วันที่6แล้วนะคะเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะสำหรับ Inktober ก็สำหรับรูปแม่มดวันที่6เนี่ยเป็นแม่มดที่ represent เครื่องดื่มที่มีความเทรนดี้มากนะคะในระยะเวลาหลายๆปีที่ผ่านมาแม้ก็คือชานมไข่มุกนั่นเองซึ่งจริงๆเนี่ยแม่มดชานมไข่มุกอะมันเป็นดีไซน์แรกๆที่เราแบบมีความแอบเตรียมแอบคิดเอาไว้เลยนะก่อนที่จะเริ่ม Inktober เว้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าดีไซน์มันแบบมีความเกรดแล้วก็คูลอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะเริ่มวาดในช่วงวันแรกๆเว้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าวันแรกวาดดูดีมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความกดดันในวันต่อๆมาว่าแบบฉันจะต้องทำให้มันอลังการเหมือนวันแรกอะไรเงี้ยนึกออกไหม ก็เลยเริ่มมาวาดวันนี้นะ
ซึ่งก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษว่าทำไมจะต้องมาวาดวันที่6นะก็อย่างที่เห็นในดีไซน์นะว่าตัวหมวกแล้วก็กระโปรงนะคะจะเป็นชานมไข่มุกแล้วรวมถึงตัวแม่มดเองก็ดื่มชานมไข่มุกอยู่แล้วก็จะมีเป็นข้างคาวไข่มุกรอบๆด้วยนะซึ่งมีคนหนึ่งเมนในภาพว่าเป็นบับเบิลแบทแล้วรู้สึกว่าเป็นชื่อที่เหมาะดีนะ ก็นั่นแหละนะสำหรับรูปนี้สำหรับวันที่7ต่อวันที่7นะก็เป็น Honey Waffle นะคะซึ่งจริงๆเรามีความรู้สึกว่าโจทย์ในวันนี้อาจจะแอบโกงไปนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นเมนูที่ไม่มีจริงหรือเปล่าแบบว่ามันจะมีร้านไหนที่มันเสิร์ฟแค่วอฟเฟิลราดกับฮันนี่ปะวะ แต่คือเอาเป็นว่าที่เราวาดฮันนี่กับวอฟเฟิลอะเพราะว่าขนมวอฟเฟิลอะเรารู้สึกว่ามันมีรูปร่างที่มันคล้ายกับฮันนี่โคมอะนึกออกใช่ไหมคือมันคล้ายๆกันอะเราก็เลยเอา2 อย่างที่มันคล้ายกันมาวาดคู่กันเฉยๆนั่นเองนะเหตุผลก็มีแค่นั้นแหละ ก็รูปนี้เนี่ยหมวกเขาจะเป็นน้ำผึ้งใช่ไหมคะซึ่งตรงส่วนที่ pointy ของหมวกอะมันก็จะเป็นแบบขวดน้ำผึ้งแล้วข้างในก็มีน้ำผึ้งแล้วก็มีเขาเรียกอะไรช้อนหรืออะไรสักอย่างอะที่มันเอาไว้แบบคนกับน้ำผึ้งแล้วก็ตักน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าคือดีไซน์มันน่ารักอะรูปเนี้ยพูดตามตรง คือหมวกเป็นน้ำผึ้งแล้วก็ชุดของแม่มดอะมันเป็นวัฟเฟิลใช่ไหมแล้วผมของแม่มดอะมันก็คือน้ำผึ้งที่มันแบบดริปแล้วก็ไหลลงมาบนวัฟเฟิลอะนึกออกไหมก็สำหรับรูปนี้เราพยายามเล่นลูกเล่นที่หมวกแล้วก็ทรงผมแล้วก็เสื้อด้านบนนะคะซึ่งคิดออกแค่นี้ไงก็เลยวาดแค่ครึ่งตัวนะจริงๆพอวาดมาถึงวันนี้ก็จะตัดคลิปโพสเลยแต่ว่า ฉันตัดคลิปไม่ทันนะเธอนึกออกไหมก็เลยวันนี้จะต้องรวมตั้งแต่วันที่5 ถึง 10นะคะซึ่งคลิปก็อาจจะยาวหน่อยรูปก็อาจจะเยอะด้วยแต่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคุณนะ
โอเควันที่8แล้วนะคะทุกคนซึ่งรูปนี้เนี่ยมันมีโมเมนต์ที่แบบว่าเคยเป็นบ้านที่รู้สึกว่าตอนที่เป็นเส้นสเก็ตอะมันสวยกว่าตอนตัดเส้นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ดูอยู่คิดเหมือนกันไหมเอาเป็นว่าคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้นะคะว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าก็สำหรับโจทย์วันที่8เนี่ยจะเป็นรูปเครปญี่ปุ่นซึ่งตอนที่เราดีไซน์อะเราก็ดีไซน์ให้หมูอ่ะเขาเป็นเหมือนเป็นโคนเครปแล้วข้างในก็มีแผ่นแป้งเครปใช่ไหมแล้วส่วนผมของนางก็เป็นวิปครีมมีผลไม้เป็นเครื่องประดับอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบมีคาถาเป็นป๊อกกี้อะไรอย่างงี้แหมแล้วฉันก็ต้องเอาคาถาเฮอร์ไมโอนี่มาถือเล่นด้วยนะ ก็นั่นแหละคาถาเป็นป๊อกกี้ส่วนชุดก็เป็นชุดแบบเหมือนกิโมโนสไตล์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะมองไม่ค่อยออกคือเราอะชอบคอนเซ็ปต์โดยรวมที่เราคิดออกมานั้นแต่เรารู้สึกว่าการจัดคอมโพสหรือว่าการพยายามแอดเอลิเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะออกมาแบบไปหน่อยอะนึกออกไหมก็แอบเสียดายว่าดีไซน์อาจจะไม่ค่อยดีเท่าตัวอื่นละมั้งก็นั่นแหละคหสตคืออาจจะดีไซน์ได้ดีกว่านี้นะถ้าเกิดว่ามีเวลาอะไรเงี้ยรูปของวันที่9แล้วทุกคนคือรูปของขนมที่มีชื่อว่า Croquembouche ออกเสียงยากอ่ะซึ่งในวันนี้ที่วี่อัดคลิปพูดเนี่ยคือเรายังโพสต์รูปไม่ถึงรูปโคเคนบูชใช่ไหมก็เดาว่าในวันที่ตั้งให้ทายเนี่ยอาจจะยากสำหรับคนที่ทายมาเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือขนมเนี่ยมันเป็นขนมที่วี่ไม่เคยกินนะแต่ว่าเคยเห็นใน YouTube แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันดูอลังการแล้วก็แฟนตาซีมากเวอร์ราคาน่าจะแพงมากไหมคิดว่ามันราคาน่าจะประมาณเท่าไหร่หรือว่าใครที่เคยกินสามารถคอมเมนต์บอกดิฉันได้นะคะว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะอันนี้ฉันก็อยากรู้เหมือนกันเดาว่ามันน่าจะหวานมากดูจากสภาพคาราเมลที่ใช้เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนั้นนะเอาเป็นว่าก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเราวาดให้โคคัมบูชเนี่ยเป็นหมวกของแม่มดทั้งอันเลยนะแล้วก็สำหรับผมของแม่มดจะเป็นมันเหมือนเป็นแบบสายใหม่หรือเปล่าอะที่เขามักจะเอามาแต่งโคคัมบูชอะเราเห็นจากตอนที่เซิร์ชใน Google หลายๆที่นะเห็นเขาชอบเอามาแต่งกันก็เลยมองว่าเป็นผมของนางแล้วก็มีพันๆรอบๆกับหมวกบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าขนมมันดูมีความแบบแฟนตาซีมากอะไรเงี้ยเราก็เลยดีไซน์ให้ชุดมันมีความแฟนตาซีด้วยเหมือนกันนั่นเองนะก็นั่นก็คือไอเดียทั้งหมดของภาพนี้นะคะมันไม่ค่อยจะมีอะไรมากสำหรับพอมโพสเนี่ยเราก็แค่อยากให้มันคล้ายๆกับหน้าไอเพจญี่ปุ่นเพราะมันอย่างที่บอกว่าเป็นหน้าคู่กันอะไรเงี้ยเพราะมันเปิดดูมาแล้วมันดูแบบมันดูสวยอะเราก็เลยอยากให้คอมโพสมาดูคล้ายๆกันไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนค่ะคือเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นคือพุทเทศหายอะจริงๆหายหรือว่าลืมกดอัดอันนี้ก็ไม่รู้นะไม่แน่ใจแต่ไม่มีฟุตเทจของรูปนี้ต่อไปแล้วอ่ะ
ก็ so sorry นะทุกคนเศร้าใจว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะพลาดไปแค่รูปเดียวนะก็นี่ก็เป็นรูปของวันที่9นะคะรูปที่10แล้วทุกคนซึ่งก็จะเป็นรูปสุดท้ายของคลิปในวันนี้แล้วนะคะก็เป็นขนมแคนดี้คอร์นซึ่งสำหรับเราอะถือว่าเป็นขนมประจำเทศกาลฮาโลวีนกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะแคนดี้คอร์นเนี่ยคือเราจะเป็นคนที่ชอบเสพขนมเป็นพวกแบบเพสทรีขนมที่มันทำมาจากแป้งมากกว่านะเพราะฉะนั้นขนมแคนดี้อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยได้กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาเป็นว่าแม่มดแคนดี้คอร์นเนี่ยมีความพิเศษกว่าแม่มดตัวอื่นๆที่เราวาดมาด้วยนะก็คือเราใช้สีไม้สีเหลืองกับน้องแคนดี้คอร์นเนี่ยสีหลักของมันนะเอกลักษณ์ของมันนะคือความที่มันมีสีขาวส้มเหลืองใช่ไหมซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้อะคือมันมีสีที่ใกล้เคียงกับพวกนั้นแหละแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนอยู่ดีนึกออกไหมเราก็พยายามที่จะ mix and match อุปกรณ์ที่เราใช้เดิมทุนอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะทำให้มันใกล้เคียงกับสีแคนดี้คอร์นแต่ว่ามันก็ต้องเพิ่มสีไม้สีเหลืองขึ้นมาอันนึงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำให้มันดูแบบดูออกอะว่า this is a candy corn you know แล้วก็เลยยอมเพิ่มสีไม้สีหนึ่งขึ้นมานะคะซึ่งเป็นสีชื่อว่า golden rod นะในการวาดรูปนี้นะคะดีไซน์น้องเขาก็จะเป็นน้องดีมอนนะมีการแยกเขี้ยวอะไรอย่างนี้ด้วยตอนแรกเราก็จะวาดหางดีมอนแล้วก็ปลายเป็นสามเหลี่ยมด้วยเพื่อให้มันเหมือนเชฟของ candy corn แต่ว่าต่อมาเปลี่ยนเป็นปีกข้างคาวแทนนะคะเพราะว่ามีตัวมอนสเตอร์รอบๆของน้องอ่ะเป็นข้างคาวอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยให้น้องมีปีกข้างคาวด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ใช้การเล่นสีขาวส้มเหลืองแทนอะไรอย่างนี้นะเพิ่มลูกเล่นให้กับปีกข้างคาวของน้องนั่นเองตอนท้ายเนี่ยมีการปิดจบด้วยการสานเส้นแบ็คกราวด์ข้างหลังนะคะซึ่งใช้เวลานานมากซึ่งเราก็ชอบแล้วก็พอใจกับ texture ที่ได้นะสำหรับรูปนี้แต่รูปหน้าไม่เอาแล้วนะพอโอเคแล้วนั่นก็คืออีก5ภาพนะคะทุกคนสำหรับ Inktober Series นะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะตัวฉันเองก็ปั่นยับๆนะทั้งรูปทั้งคลิปตอนนี้คือเวลานอนคืออะไรมากเวอร์หลอกๆฉันพูดไปงั้นแหละฉันมีนอนฉันมีพักผ่อนนะใครชอบภาพไหนเป็นพิเศษก็เม้นบอกกันได้นะคะคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะแล้วก็เข้าไปดูรูปภาพเต็มๆได้ที่ levi_art นะคะช่วงนี้นี่โพสทุกวันจัดๆเลยนะนี่แอบเนียนโฆษณา IG ตัวเองแล้วนะรู้แหละว่าพูดบ่อยแต่ก็แบบพูดเผื่อลืมไงนึกออกไหมเผื่อคนที่ลืมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบ pay attention ตอนต้นคลิปว่าแบบให้ไปดูรูปภาพพวกนี้ได้ที่ IG ของเราอะไรอย่างงี้ก็นั่นแหละทุกคนเราก็ไปละหมดละสำหรับคลิปในวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนลาก่อนซ่อนกลิ่นวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย